สวัสดีทุกคนครับนี่ก็เป็น Samsung A11 อาการไม่มีบริการไม่มีสัญญาณนะครับให้เปลี่ยนตัวนี้นะครับนี่ IC ตัวนี้นะครับใช้ร่วมกับ Oppo Vivo ได้นะครับ IC มันก็เป็น WT2965 นะครับก็จะเป็น IC ตัวนี้นี่ IC ตัวนี้เลยนะครับเปลี่ยนไปได้เลยครับทุกอย่างจบนะครับนี่ประมาณนี้นะทุกคน Samsung A11 นะครับอาการไม่มีบริการไม่มีสัญญาณนะครับถ้า IC ไม่ชัวร์อาจจะซื้อมาหลายเม็ดหน่อยนะทุกคนนะครับแต่ที่เหลือถ้าชัวร์โป้งเดียวจอดโป้งเดียวจอดเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ